ทวีปแอนตาร์กติกาดินแดนขาวโพลนอันเย็นเยือกที่ไร้มนุษย์อยู่อาศัยคือสถานที่ที่หนาวเย็นและแห้งแล้งที่สุดในโลกทว่าภายใต้อาณาจักรน้ำแข็งอันกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตานี้กลับเป็นแหล่งกักเก็บน้ำจืดสำรองไว้ประมาณ 70% ของโลกใบนี้อย่างน่าอัศจรรย์ท่ามกลางอุณหภูมิติดลบสุดขั้วที่นี่ทำหน้าที่เป็นแคปซูลการเวลาขนาดมหึมาที่กำลังจะพานักวิทยาศาสตร์เดินทางย้อนเวลากลับไปอ่านบันทึกประวัติศาสตร์โลกที่ถูกแช่แข็งมานานกว่า1 ล้านปีผ่านการปฏิบัติภารกิจขุดเจาะแกนน้ำแข็งดึกดำบรรพ์ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมาร่วมแกะรอยปริศนาที่ซ่อนอยู่ภายใต้พรมน้ำแข็งแอนตาร์กติกาไปพร้อมกันว่าโลกของเราในอดีตนั้นซ่อนความลับอะไรเอาไว้ครับเดินทางเข้าสู่ใจกลางดินแดนเยือกแข็งอย่างแอนตาร์กติกาณจุดที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 3,200 เมตรแม้ในช่วงฤดูร้อนที่แสงแดดสาดส่องอุณหภูมิเฉลี่ยยังคงติดลบต่ำถึง-35 องศาเซลเซียสสถานที่อันห่างไกลและทารุณแห่งนี้คือฐานปฏิบัติการของโครงการ Beyond Epica Odysseus Ice ซึ่งเป็นการผนึกกำลังครั้งสำคัญของสถาบันวิจัยชั้นนำจาก 10-12 ประเทศทั่วยุโรปเพื่อร่วมกันทำภารกิจที่ฟังดูท้าทายราวกับนิยายวิทยาศาสตร์นั่นคือการขุดเจาะทะลวงผ่านพรมน้ำแข็งอันหนาทึบเพื่อกู้คืนแกนน้ำแข็งต่อเนื่องที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยค้นพบมาทว่าการระบุตำแหน่งขุดเจาะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ลงมือทำได้ทันทีทีมงานต้องทุ่มเทเวลากว่า 9 ปีเต็มในการสำรวจด้วยระบบเรดาร์อย่างละเอียดเพื่อค้นหาจุดที่เรียกว่า Little Dome C ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสมดุลที่สุดของชั้นน้ำแข็งเพราะหากชั้นน้ำแข็งมีความหนามากเกินไปความร้อนที่แผ่ออกมาจากใจกลางโลกจะส่งผลให้ชั้นน้ำแข็งส่วนที่เก่าแก่ที่สุดบริเวณด้านล่างสุดละลายหายไปซึ่งในที่สุดเหล่านักวิจัยก็สามารถเจาะลึกลงไปถึง 2,800 เมตรจนถึงชั้นหินฐานล่างและได้เก็บตัวอย่างแกนน้ำแข็งที่เปรียบเสมือนสมุดบันทึกภูมิอากาศที่เก็บรักษาความลับของโลกไว้อย่างต่อเนื่องยาวถึง 1.2 ล้านปีโดยพื้นที่ Little Dome C ในแอนตาร์กติกาตะวันออกคือจุดที่เรียกว่าจุด Goldilocks ซึ่งเป็นจุดที่น้ำแข็งหนาเพียงพอที่จะเก็บรักษาประวัติศาสตร์อันละเอียดและเก่าแก่ที่สุดไว้ชั้นน้ำแข็งในแต่ละระดับความลึกเรียงลำดับเวลาอย่างเป็นระเบียบและด้วยน้ำหนักมหาศาลของชั้นน้ำแข็งที่ทับถมกันมานานนับล้านปีทำให้น้ำแข็งที่ระดับความลึกหลายกิโลเมตรถูกบีบอัดอย่างรุนแรงจนมีความหนาแน่นมหาศาลส่งผลให้ข้อมูลในแกนน้ำแข็งเพียง1 เมตรนั้นสามารถบอกเล่าเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงของโลกได้ยาวนานต่อเนื่องถึง 13,000 ปีน้ำแข็งที่ขุดขึ้นมาจากชั้นล่างสุดนั้นมีความเก่าแก่ย้อนไปถึงยุคไพลสโตซีนตอนต้นซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่บรรพบุรุษของมนุษย์อย่างโฮโมเอเร็กตัสยังคงเป็นเผ่าพันธุ์ที่รุ่งเรืองและออกเดินทางอยู่บนโลกใบนี้หัวใจสำคัญที่ทำให้การค้นพบครั้งนี้พิเศษกว่าครั้งไหนๆคือความต่อเนื่องของลำดับชั้นน้ำแข็งที่ไล่เรียงตั้งแต่อดีตการมาจนถึงชั้นผิวหน้าในปัจจุบันอย่างไร้รอยต่อคุณสมบัตินี้เองคือกุญแจดอกสำคัญที่ทำให้นักวิจัยสามารถศึกษาวิวัฒนาการและความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนโดยไม่มีข้อมูลส่วนใดขาดหายไปซึ่งเป็นสิ่งที่แกนน้ำแข็งเก่าแก่จากจุดอื่นๆในโลกไม่สามารถให้ได้โลกของเรามีวงจรชีวิตเป็นวัฏจักรยุคน้ำแข็งที่สลับระหว่างความหนาวเย็นและอบอุ่นมาอย่างยาวนานแต่มีเหตุการณ์หนึ่งเมื่อราว1 ล้าน 250,000 ปีถึง 800,000 ปีก่อนที่เรียกว่า Little Dome C โลกของเรามีวงจรชีวิตเป็นวัฏจักรยุคน้ำแข็งที่สลับระหว่างความหนาวเย็นและอบอุ่นมาอย่างยาวนานแต่มีเหตุการณ์หนึ่งเมื่อราว 1,250,000 ปีถึง 800,000 ปีก่อนที่เรียกว่า Mid Pleistocene Transition ซึ่งสร้างความชงนให้กับนักวิทยาศาสตร์มานานหลายทศวรรษในอดีตโลกนั้นเคยเข้าสู่ยุคน้ำแข็งและสลับกลับมาอบอุ่นอย่างสม่ำเสมอในทุกๆ 41,000 ปีแต่ในช่วงดังกล่าวจังหวะนี้กลับยืดขยายออกไปอย่างประหลาดกลายเป็นทุกๆ 80,000 ถึง 120,000 ปีหรือเฉลี่ยที่ 100,000 ปีการเปลี่ยนแปลงนี้ไม่เพียงแต่ช้าลงแต่มันยังทำให้ยุคน้ำแข็งแต่ละครั้งรุนแรงและยาวนานกว่าเดิมมากสิ่งที่ทำให้นักวิจัยประหลาดใจที่สุดคือแรงบังคับจากวงโคจรโลกที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกในระยะยาวซึ่งเกิดจากการเปลี่ยนแปลงรูปร่างวงโคจรการเอียงของแกนโลกและการส่ายของแกนโลกกลับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างใดๆในช่วงเวลานั้นเลยเมื่อกลไกจากภายนอกโลกยังคงเดิมแต่ผลลัพธ์บนโลกกลับเปลี่ยนไปจึงนำไปสู่คำถามสำคัญครับว่าในเมื่อจังหวะการโคจรของโลกยังเหมือนเดิมและปัจจัยภายในอะไรกันแน่ที่ทำให้โลกเปลี่ยนจังหวะการเข้าสู่ยุคน้ำแข็ง
นักวิทยาศาสตร์ตั้งสมมติฐานว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คือตัวแปรลับและเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้โลกเปลี่ยนรอบการสลับอุณหภูมิครั้งนี้โดยหนึ่งในสมมติฐานหลักคือการลดลงของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นเวลานานในอดีตส่งผลให้เกิด global cooling หรือการเย็นตัวลงทั่วโลกความเย็นนี้เอื้อให้แผ่นน้ำแข็งในทวีปอเมริกาเหนือขยายตัวอย่างมหาศาลจนดึงน้ำจากมหาสมุทรไปพอกพูนบนแผ่นดินส่งผลให้ระดับน้ำทะเลทั่วโลกลดฮวบลงถึง70เมตรซึ่งภายในพรมน้ำแข็งหนาเตอะนั้นมีฟองอากาศโบราณถูกกักเก็บไว้มันคือตัวอย่างชั้นบรรยากาศจริงๆจากอดีตที่ช่วยให้เราวัดค่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนย้อนกลับไปได้นับล้านปีดังนั้นแกนน้ำแข็งอายุ 1.2 ล้านปีนี้จึงเป็นหลักฐานโดยตรงชิ้นแรกที่จะยืนยันว่าการเปลี่ยนแปลงของชั้นบรรยากาศโลกคือสิ่งที่อยู่เบื้องหลังปริศนาการเปลี่ยนวัฏจักรยุคน้ำแข็งครั้งใหญ่นี้หรือไม่ในการขุดเจาะแกนน้ำแข็งในช่วงสุดท้ายที่ระดับความลึก 2,800 เมตรนักวิทยาศาสตร์ได้พบกับความประหลาดใจใน 210 เมตรสุดท้ายเพราะน้ำแข็งชั้นล่างสุดมีสภาพต่างจากชั้นบนอย่างสิ้นเชิงโดยแทนที่จะเป็นชั้นหิมะทับถมกันอย่างเป็นระเบียบน้ำแข็งชั้นนี้กลับบิดเบี้ยวผิดรูปและมีโครงสร้างที่ซับซ้อนจากการผสมกันหรือแข็งตัวใหม่โครงสร้างที่ผิดปกตินี้ทำให้การวิเคราะห์ไอโซโทปและการสกัดฟองอากาศโบราณเพื่อวัดค่าก๊าซเรือนกระจกทำได้ยากลำบากกว่าเดิมหลายเท่าซึ่งในปัจจุบันกระบวนการเกิดของน้ำแข็งส่วนนี้ยังคงเป็นปริศนาโดยมี2สมมติฐานหลักคือน้ำแข็งนิ่งบางครั้งเรียกว่าน้ำแข็งตายหรือ dead ice มวลน้ำแข็งที่หยุดเคลื่อนที่ไม่ไหลหรือเคลื่อนตัวเหมือนธารน้ำแข็งทั่วไปโดยจะคงอยู่กับที่และค่อยๆละลายไปหรือน้ำแข็งพอกพูนกระบวนการที่เกิดจากน้ำใต้แผ่นน้ำแข็งเกิดการแข็งตัวขึ้นมาใหม่พร้อมดึงเอาเศษหินและตะกอนจากพื้นล่างขึ้นมาผสมแม้เศษซากเหล่านี้จะทำให้การวิเคราะห์ซับซ้อนแต่ขณะเดียวกันมันคือโอกาสพิเศษเพียงหนึ่งเดียวที่จะได้รับตัวอย่างจากสภาพแวดล้อมลึกระดับกิโลเมตรใต้พรมน้ำแข็งเพื่อไขปริศนาว่าใจกลางแอนตาร์กติกาตะวันออกเคยปราศจากน้ำแข็งปกคลุมครั้งสุดท้ายเมื่อใดและแผ่นน้ำแข็งนี้มีวิวัฒนาการอย่างไรตลอดหลายล้านปีที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุดต่อการดำรงอยู่ของมนุษยชาติแต่กลับได้รับความสนใจน้อยมากเมื่อเทียบกับประเด็นอื่นในสังคมซึ่งส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงมักเกิดขึ้นทีละน้อยอย่างช้าๆจนเราแทบไม่รู้ตัวจนกว่าจะสายเกินแก้เหมือนกบที่ถูกต้มน้ำร้อนอย่างค่อยเป็นค่อยไปในอดีตโลกเคยเห็นสิ่งมีชีวิตหลายสายพันธุ์สูญพันธุ์ไปเพราะสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเช่น Bramble K. melomis หนูตัวเล็กๆที่อาศัยอยู่บนเกาะเล็กๆในมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวแรกที่สูญพันธุ์โดยตรงจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเนื่องจากพื้นที่อยู่อาศัยลดลงเกือบ 97% นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างจากยุคโบราณเช่นการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ในยุคพรีเมียมไทรแอสซิกเมื่อ252ล้านปีก่อนที่ทำให้สิ่งมีชีวิตบนบกและทะเลสูญพันธุ์ไปกว่า 90-96% เนื่องจากสภาวะโลกร้อนรุนแรงจากก๊าซเรือนกระจกตามธรรมชาติในปัจจุบันโลกมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนอย่างมหาศาลโดยเฉพาะพลังงานแสงอาทิตย์ที่กลายเป็นแหล่งพลังงานราคาถูกที่สุดในโลกในเชิงเศรษฐศาสตร์แต่ปัญหาคือการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานยังดำเนินไปอย่างเชื่องช้าเกินไปแม้พลังงานหมุนเวียนจะครองสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าใหม่ทั่วโลกเกือบทั้งหมดแต่การติดตั้งจริงยังช้ากว่าที่จำเป็นสำหรับเป้าหมายจากหลากหลายอุปสรรคศาสตราจารย์โอลาฟไอเซนผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำแข็งขั้วโลกเตือนตรงๆว่าแม้เราจะมีเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ที่ถูกที่สุดในโลกแล้วแต่กลับถูกชะลอการนำมาใช้เขาย้ำว่าหากโลกยังขยับตัวช้าในตอนนี้การแก้ไขปัญหาภูมิอากาศในอนาคตจะกลายเป็นเรื่องยากลำบากแพงและเจ็บปวดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเมื่อถึงจุด tipping point เช่นน้ำแข็งแอนตาร์กติกาถล่มหรือเพอร์มาฟรอสต์ละลายกระบวนการเหล่านี้จะย้อนกลับไม่ได้และภายในเวลาหลายร้อยปีปัญหาสิ่งแวดล้อมจะกลายเป็นสิ่งที่ลูกหลานเราต้องแบกรับหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิมดังนั้นการลงทุนในอนาคตที่คุ้มค่าที่สุดของมนุษยชาติคือการหันมาเอาจริงเอาจังกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดท้ายแล้วนักวิทยาศาสตร์หวังว่าแกนน้ำแข็ง 1.2 ล้านปีจะมีข้อมูลที่บอกเราว่าโลกมีจุดที่ย้อนกลับไม่ได้อยู่ที่ตรงไหนข้อมูลนี้จะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ใช้บีบให้ผู้นำทั่วโลกเร่งเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาด
ก่อนที่เราจะก้าวข้ามจุดที่ธรรมชาติไม่สามารถเยียวยาตัวเองได้อีกต่อไป CBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ